สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้กลับมาพบกันนะคะปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามูลสิติจากกรมปศุสัตว์นะคะแล้วก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ6 นาฬิกาถึง6 นาฬิกา 25 นาทีค่ะวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386นะคะแล้วก็6 นาฬิกา 30 นาทีถึง7 นาฬิกาทางวิทยุเพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น AM 621ค่ะเราเจอกันเช่นนี้เป็นประจำนะคะแล้วใน Facebook YouTube เราก็เจอกันได้ในช่องของรายการปศุสัตว์พัฒนาเลยทีเดียวค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเราจะได้พูดคุยกันแล้วสัปดาห์นี้ก็เข้ามาเดือนพฤศจิกายนแล้วค่ะนะเกือบจะสิ้นปีแล้วเป็นเดือนที่11แล้วทีเดียวหลายๆท่านก็ไปลอยกระทงมาแล้วนะคะอย่าลืมมาเล่าให้ฟังบ้างว่าไปเที่ยวไหนมาเจออะไรบ้างนะคะแต่หลายท่านที่สนุกสนานแต่อีกหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะภัยอุทกภัยนะเกิดจากพายุฝนฟ้ามาแรงมากนะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกันไปนะคะหลายจังหวัดหลายพื้นที่อย่างเช่นแถวปราจีนบุรีแถวนครราชสีมาอย่างนี้นะคะมีปัญหาอะไรปศุสัตว์จังหวัดก็ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านนะคะเข้าไปขอความช่วยเหลือเลยแต่จริงๆแล้วตอนนี้ทางจังหวัดก็ออกไปนะคะออกไปช่วยเหลืออยู่เอาหญ้าแห้งเสบียงสัตว์ถุงยางชีพสัตว์อย่างนี้เข้าไปช่วยท่านนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ออกมานิดนึงเพื่อจะมาขอความช่วยเหลือหรือมารับอะไรสิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องใช้ด้วยนะคะก็นะช่วยเหลือกันไปแล้วเตรียมด้วยค่ะข่าวว่าจะมีเข้ามาอีกนะสำหรับพายุก็ดูกันไปว่าจะมามากน้อยหรือว่าแรงเบาแค่ไหนนะคะเราก็จะเตรียมกันไว้ให้พร้อมเลยโดยเตรียมสุขภาพสัตว์ให้แข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันให้เขานะคะฝนจะตกน้ำจะมาพายุจะมาอะไรอย่างนี้นะถ้าสัตว์ท่านแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลงค่ะก็อย่าลืมฉีดวัคซีนนะวัคซีนป้องกันโรคต่างๆนะคะหลายโรคทีเดียวที่มีวัคซีนของกรมปศุสัตว์ให้บริการนะคะแล้วก็อะไรอีกอาหารนี่สำคัญน้ำยาเวชภัณฑ์ต่างๆแร่ธาตุที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือการพ่นยาฆ่าเชื้อค่ะก่อนเข้าออกฟาร์มนะทั้งคนทั้งอะไรอีกทั้งเขาเรียกอะไรยานพาหนะทุกอย่างนะทุกอย่างยานพาหนะคนก็จุ่มเท้าอะไรเงี้ยนะคะก็มันจะช่วยได้หลายส่วนนะช่วยได้หลายๆโรคด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะโรงเรือนต้องแห้งสะอาดมีที่บังลมบังฝนให้เขานะคะพายุมาอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็สังเกตเข้าใกล้ชิดดูอาการผิดปกติต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินการกินการเคี้ยวเอื้องนะบางทีสัตว์บางทีเราเคยเห็นเขาเคี้ยวปกตินะเคี้ยวเอื้องวัวควายเนี่ยเขาไม่เคี้ยวอะไรเงี้ยเขาเดินไม่ปกติไม่อยากเดินนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็ไปดูที่ขาเขากีบเท้าเขานะคะหรือว่าอะไรอีกกินอาหารน้อยลงก็ไปดูที่ปากนะนิดๆหน่อยๆก็อาจจะเอายาสีม่วงป้ายไปเลยอย่างนี้ค่ะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปศุสัตว์จังหวัดเนาะมีส่วนงานทั้งสุขภาพทั้งส่งเสริมทั้งสัตวแพทย์สัตวบาลนี้เข้าไปขอความช่วยเหลือเขาเลยติดต่อไปคือจริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเขาก็จะพยายามติดต่อหรือเราก็พูดคุยกับทางพี่ๆเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะในพื้นที่เนี่ยเขาจะคุ้นเคยกันดีนะคะไม่ว่าจะปศุสัตว์อำเภออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเข้าไปดูแลพูดคุยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขอความช่วยเหลือได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็การที่จะดูแลสัตว์เขาผิดปกตินิดนึงเนี่ยเราปรึกษาได้แต่ถ้าเรารู้แล้วเรารักษาได้ด้วยความชำนาญประสบการณ์ของเราเองก็รักษาไปเลยแต่ถ้าสมมติว่ามันเยอะหรือไม่แน่ใจก็ปรึกษาสัตวแพทย์ก็จะดีนะคะมีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์เยอะเลยมีข่าวฝากมาจากประชาสัมพันธ์จากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุทัยธานีค่ะนะแจ้งมาว่ามีความประสงค์จะจำหน่ายกระบือพื้นเมืองคัดออกจำนวน23ตัวนะคะ
เป็นกระบือแม่พันธุ์22ตัวและกระบือพ่อพันธุ์1ตัวนะคะโดยการขายวิธีทอดตลาดแบบประมูลราคารายตัวด้วยวาจานะที่บริเวณคอกสัตว์ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุทัยธานีในวันที่17 พฤศจิกายนค่ะเวลาประมาณ10 นาฬิกานะลองเข้าไปดูที่ศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์อุทัยธานีเนาะที่ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยค่ะลองติดต่อสอบถามเข้าไปก็ได้นะหรือวันที่17 พฤศจิกายนเข้าไปก็ได้ค่ะเป็นกระบือแม่พันธุ์22ตัวแล้วก็พ่อพันธุ์1ตัวนะหรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนนะคะเตรียมกระดาษมาจดเลยค่ะปากกากับกระดาษนะให้พร้อม056 049 723นะคะอันนี้เป็นเบอร์ของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อุทัยธานีอีกรอบนึงนะคะ056 049 723นะคะเดี๋ยวเราจะได้เผื่อโทรไปถามจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรอยากได้อะไรยังไงรายละเอียดจะมีเงื่อนไขต่างๆนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะเอาขึ้นไปที่รายละเอียดขึ้นที่ Facebook ให้ระดับหนึ่งนะคะแล้วท่านก็จะได้ไปติดตามแล้วก็เข้าไปประมูลได้ตามต้องการทีนี้เราเข้ามาคุยกันหลายๆเรื่องเลยนะอยากจะมาคุยเรื่องอะไรบ้างเยอะเลยวันนี้เตรียมมานะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนเรื่องแรกเลยที่อยากคุยค่ะก็ทางอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะก็ได้เป็นประธานติดตามการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์เกี่ยวกับโรคกาฬโรคแอฟริกาในม้านะคะเพื่อขอคืนสภาพปลอดโรคนะจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกที่เคยได้ยินกันคุ้นๆก็คือ OIE เราพยายามที่จะคือประชุมหารือแนวทางแก้ไขต่างๆนะเพื่อจะได้ขอคืนสภาพปลอดโรคนะมาเราจะได้ประเทศเราเนี่ยพอปลอดโรคแล้วนะเราจะได้มีการทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาเราหารือแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะทาง OIE เขาก็จะแนะนำเราแล้วก็มีการบูรณาการร่วมมือค่ะหลายๆหน่วยงานเลยนะที่เกี่ยวข้องกับส่วนของโรคแอฟริกาโรคกาฬโรคแอฟริกาในม้านะก็จะมีทั้งการควบคุมป้องกันนะเป็นการตกลงต่างๆทำมันมีระยะต่างๆ3 ระยะเลยนะที่เราจะทำให้ปลอดโรคอันนี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นระยะเผชิญเหตุระยะเฝ้าระวังป้องกันนะแล้วก็ไม่ให้อุบัติซ้ำด้วยนะเรากันแล้วนะเราระวังแล้วกันแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นมาอีกอย่างนี้นะคะเราก็ต้องให้มันค่อยๆไปแล้วเมื่อมันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพอเราพบแล้วเนี่ยเราจะได้ขอคืนสภาพไม่ให้มีหรือเป็นการเขาเรียกว่าสภาพปลอดโรคในม้านะอันนี้ทางเราก็พยายามอยู่ค่ะนะช่วยกันเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยเหลือกันนะทีนี้เรื่องแอฟริกาในม้าก็ผ่านไปแล้วก็อีกเรื่องต่อไปค่ะจริงๆแล้วทางหลายจังหวัดเนี่ยปศุสัตว์จังหวัดนะมีทั่วใช่ไหมทุกที่เลยเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือเข้าไปทำนู่นนี่นั่นนะอย่างวันนี้นะก็มีข่าวของมหาสารคามด้วยนะคะก็เข้าไปร่วมกันหลายๆหน่วยงานผู้ว่าด้วยนะเดี๋ยวนี้ผู้ว่าก็จะเข้ามาร่วมมือช่วยกันกับปศุสัตว์ท่านก็ให้ความช่วยเหลือปศุสัตว์จังหวัดก็เข้าไปดูนะคะไปประกอบกิจการต่างๆไปทำโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะเราให้เขาเลี้ยงแล้วให้เขาปลูกแล้วอะไรต่างๆเราก็ร่วมมือกันหลายๆหน่วยงานนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นสอนเขาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผลิตเทคนิคการผลิตเทคโนโลยีการผลิตการบริหารจัดการผลิตแล้วต้องจัดการให้ได้การตลาดนะหลายๆเรื่องก็จะครบวงจรครบสูตรอยู่ในศูนย์การเรียนรู้นี่นะคะเพราะฉะนั้นปศุสัตว์จังหวัดก็เข้าไปช่วยเหลือดูแลสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปลูกพืชอาหารสัตว์นะปลูกแคนโกล่าค่ะหรือกลุ่มโคเนื้อกลุ่ม
กลุ่มไก่ไข่ไก่พื้นเมืองเป็ดไข่อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็เข้าไปช่วยเหลือเขานะทีนี้ก็มีอีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรอีกที่จะมาคุยให้ฟังนะหลายๆจังหวัดสักครู่เดียวค่ะโอเคค่ะเรากลับมาพบกันต่อนะคะเรามาคุยกันต่อเลยพักแป๊บนึงไปแล้วนะคะทีนี้เรื่องเมื่อกี้ก็พักไปจบนะทีนี้เรื่องต่อไปอยากคุยเรื่องนี้พอดีช่วงนี้น้ำท่วมเยอะเลยนะคะก็เลี้ยงสัตว์ยังไงรับภัยน้ำท่วมจริงๆหลายๆคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีนึกไม่ออกเนาะอันแรกเลยอยากจะบอกขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีหนึ่งเนี่ยเขาให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะใครไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะคะการช่วยเหลือบางทีมันไม่ถึงนะไม่ได้แบบไปบังคับขู่เข็นหรืออะไรแต่อันนี้มันเป็นระบบระเบียบเงื่อนไขในการช่วยเหลือเกษตรกรนะพอเราทำทุกๆปีแล้วเนี่ยสัตว์ตายสูญหายแปลงหญ้าเสียหายภัยอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายจากพวกภัยทั้งหลายแหล่นะไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมภัยแล้งภัยอะไรที่เป็นเขาประกาศว่าเป็นภัยพิบัติเนี่ยนะรัฐก็จะได้เข้าไปช่วยได้บางทีแล้วกันที่จะเขาเรียกว่าระบบราชการนะมันอาจจะยุ่งยากแต่ถ้าเราได้ขึ้นทะเบียนหรือเราทำถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะการช่วยเหลือก็จะเข้าถึงได้ง่ายนะขั้นต่อไปคือต้องเตรียมเสบียงอาหารสัตว์ไว้ไม่ว่าจะเป็นแปลงหญ้าสดหญ้าแห้งฟางแห้งนะฟางอัดฟ่อนเตรียมไว้ให้พอสำหรับจำนวนสัตว์เลี้ยงคือบางทีเราต้องคำนวณนิดนึงว่าสัตว์เราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะต้องใช้อาหารประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็พอเช่นสมมติเรากะประมาณเท่านี้เราก็ต้องเตรียมไว้ระดับหนึ่งนะคะเป็นการเก็บไว้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เตรียมไว้เลยเนี่ยโอ้โหพอปุ๊บเหตุการณ์อะไรขึ้นมาไม่ทันแล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะถ้าสมมติว่ายังมีพอไว้ก็จะอยู่ได้ระดับหนึ่งนะก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งว่ากว่าจะกว่าทางภาครัฐจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ขั้นต่อไปก็คือเตรียมแผนอพยพสัตว์นะน่าจะขึ้นทะเบียนเตรียมเสบียงแล้วต้องเตรียมแผนอพยพด้วยมองหาจุดไว้เลยตรงไหนสูงพ้นน้ำแน่นอนนะคะยานพาหนะนี่พอน้ำมาตูมนี่เราจะเอาสัตว์เราไปไว้ที่ไหนจะขนไปยังไงเห็นไหมเราต้องมีแผนนะจริงๆเราทำเขาเรียกว่าวางแผนดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งทีเดียวนะคะแล้วก็ดูดีๆแล้วอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือแหล่งเสบียงสำรองอย่างเราติดต่อกับปศุสัตว์อำเภออยู่บ่อยๆเงี้ยอย่าลืมมีเบอร์เขาเนาะมีปัญหาปุ๊บโทรหาเลยช่วยหน่อยมีปัญหาตรงนี้อย่างนี้นะคะอีกอันนึงดูแลสุขภาพสัตว์อย่างที่เตือนแรกๆหรือบ่อยๆเลยว่าถ้าเราเตรียมสุขภาพดีแล้วเนี่ยแข็งแรงมีภูมิต้านทานแล้วเนี่ยนิดหน่อยนะหรือเจอฝนเจอน้ำนิดหน่อยเจออากาศเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเขาก็จะไม่เจ็บป่วยนะเขาก็ยังมีสุขภาพดีดูแลตรงไหนฉีดวัคซีนโรคต่างๆโรคปากเท้าเปื่อยโรคคอบวมถ่ายพยาธินะอะไรอย่างเงี้ยให้พร้อมๆเลยอีกอันหนึ่งที่สำคัญทีเดียวก็คือติดตามข่าวสารค่ะข่าวสารของทางราชการหรือข่าวสารทางของกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียเยอะมากนะใครเล่น Facebook เล่น LINE เล่นสารพัดในนั้นมีข่าวมีอะไรเยอะมากเลยนะมากันข่าวจริงข่าวไม่จริงก็เลือกฟังนิดนึงค่ะเลือกเชื่อนิดนึงแล้วเราจะได้ถูกต้องรู้จริงอันนี้เตือนเรื่องเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์นะทีนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดต่างๆหลายจังหวัดเลยเขาส่งมาบอกให้ฟังว่าเนี่ยอย่างนครนายกเนี่ยเขารณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยเฮโมไลยิกเซปติกซีเมียช่วงนี้เป็นช่วงรณรงค์นะคะของ2 โรคนี้มีการพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยเป็นรอบที่1ของปี2564อย่างงงว่าทำไมถึงบอก64จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นปีงบประมาณนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่1 ตุลาคมเพราะฉะนั้นจะช่วงประมาณนี้แหละทุกๆปีพฤศจิกาธันวาเนี่ยถือเป็นรอบของ
รณรงค์รอบแรกนะก็จะมีหลายจังหวัดและอำเภออย่างเช่นที่บอกไปนครนายกนี่ปากพลีก็ไปแล้วนะไปช่วยฉีดยาพ่นยาต่างๆนะให้โคกระบือนี่แหละที่ตำบลหนองแสงนะหมู่4หนองแสงก็มีโคกระบือเยอะเลย20-30 ตัวกระบือ50 กว่าตัวอะไรเงี้ยเฉพาะที่หมู่4นะแล้วก็จะมีที่ไหนอีกที่อำเภอเมืองเมื่อกี้ปากพลีเนาะอันนี้อำเภอเมืองนครนายกเห็นไหมก็มีเหมือนกันหรือแม้แต่ที่องคลักษ์นะคะอันเนี้ยเป็นแต่ละอำเภอในจังหวัดนครนายกนั่นเองนะอำเภอองคลักษ์เขาก็มีคณะทำงานคณะกรรมการต่างๆนะเข้าไปดูแลป้องกันโรคระบาดพวกนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงโรคมันก็มีได้เยอะแยะเลยนะทั้งคนทั้งสัตว์อย่างเงี้ยแต่เราก็เข้าไปดูแลหลายๆโรคนะอย่างอำเภอเมืองนครนายกเนี่ยนอกจากดูรณรงค์ฉีดโรคปากและเท้าเปื่อยแล้วยังเข้าไปดูโรคแอฟริกาอะฮิวาในสุกรด้วยนะในหมูเพราะว่าในพื้นที่ที่อำเภอเมืองนครนายกเขาก็มีเลี้ยงหมูอย่างเงี้ยนะคะเราก็เข้าไปดูนะเขาก็จะส่งแจ้งเข้ามาให้ดูว่าเราเนี่ยไปทำที่นี่แล้วอย่างยโสธรก็เหมือนกันยโสธรนี่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยข่าวดังเลยเข้าไปช่วยเหลือแมวจรจัดนะเจ้าหน้าที่ที่อำเภอป่าติ้วเนี่ยนะเขาก็ออกไปช่วยตรวจเยี่ยมต่างๆนะมีนางสุภาดานะออกมาเขาเลี้ยงแมวอยู่เยอะมากเลยประมาณเฉพาะบ้านเดียวนะประมาณ30 ตัวนะเขาเอาแมวจรจัดมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นทางกรมปศุสัตว์จังหวัดยโสธรที่อำเภอป่าติ้วก็เข้าไปช่วยเหลือเขานะคะไปช่วยเหลือให้มีแบบว่าดูแลทั้งแบบอาหารนะอาหารค่าใช้จ่ายในการอาหารอะไรเงี้ยเราเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปมีหลายๆคนที่เข้าไปสนับสนุนเราทางกรมปศุสัตว์ก็เข้าไปฉีดวัคซีนให้นะไปให้คำแนะนำการดูแลการเลี้ยงให้ดูแลสุขภาพให้แมวด้วยเพราะว่าหลายๆตัวจะไปอยู่ในที่พื้นที่เดียวกันบางทีมันก็ทำให้เกิดโรคระบาดได้หรือทำให้แบบแออัดอะไรอย่างนี้มาทางมาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เราพูดให้ฟังว่าแต่ละจังหวัดก็จะเข้าไปดูแลในส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะหลายๆที่นะเพราะฉะนั้นท่านก็เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะอย่างที่พิษณุโลกเนี่ยนะอำเภอบางละกำนะเขาก็เข้าไปตรวจเยี่ยมผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะเข้าไปแนะนำการจัดการฟาร์มการตลาดการป้องกันโรคต่างๆแต่ละพื้นที่นะก็จะเลี้ยงสัตว์ไม่เหมือนกันเหมาะกับพื้นที่ที่แบบพื้นที่ไหนเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์อะไรจะเลี้ยงโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่ปศุสัตว์เข้าไปดูแลหมดเลยนะคะหรืออย่างที่บางละกำอีกที่หมู่อะไรหมู่ห้าเขาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแล้วก็เข้าไปดูแลนะไปเพราะว่าเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยเสี่ยงกับโรคไข้หวัดนกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูแลการป้องกันการเข้าเฝ้าระวังโรคการเคลื่อนย้ายนะเราแนะนำให้ทำทะเบียนสมุดประจำตัวด้วยนะเพราะว่าฝูงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยแต่ละฝูงเนี่ยมันมีเยอะเลยหลายตัวนะก็ทำให้มีโอกาสที่จะติดโรคระบาดได้อย่างนี้เราก็เข้าไปดูหรือเขาก็จะมีการออกตรวจเยี่ยมเกษตรกรศูนย์เรียนรู้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะมีแนะนำต่างๆตั้งแต่การผลิตการเลี้ยงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการตลาดนะการจัดการและก็การตลาดทุกอย่างเลยนะเราก็เข้าไปดูอันนี้ที่หมู่ 4ท่านางงามแหมชื่อเพราะจังเลยนะคะอำเภอบางระกำแล้วก็อย่างหลายๆพื้นที่นะอย่างพิษณุโลกเนี่ยเข้าไปเต็มเลยนะไปดูแลป้องกันเนี่ยอย่างอำเภอบางระกำเนี่ยก็จะมีตำบลคุยม่วงบึงกอกบางระกำบ่อทองอะไรเงี้ยเยอะนะคะแล้วก็มีอำเภอพรหมพิรามนะอำเภอเนินมะปรางเนี่ยเราเข้าไปตรวจเยี่ยมมากตลอดทุกอำเภอเลยแต่ไม่พบสัตว์ป่วยผิดปกตินะไม่พบสัตว์ป่วยไม่พบสัตว์ตายผิดปกติ
หรือแม้แต่ออกไปตรวจเยี่ยมเพื่อเฝ้าระวังโรคอาฮิวาแอฟริกาในสุกรแล้วก็ไปนะเพราะว่าพิษณุโลกก็มีเลี้ยงนะคะพิษณุโลกที่เลี้ยงดูแลในส่วนนี้นะก็ไปช่วยแบบแนะนำมาตรการป้องกันโรคจัดการโรงเรือนอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีที่ตำบลที่อำเภอบารกรรมบางกระทุ่มพรหมพิรามวัดโบสถ์เนี้ยนครไทยเราก็เข้าไปช่วยดูแลนะหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดที่เราเข้าไปดูแลเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันหลังนะจะไปมาเล่าให้ฟังอีกโหเยอะจริงๆอ่ะมหาสารคามร้อยเอ็ดเชียงรายอะไรพวกนี้นะพี่ๆเขาจะส่งเข้ามาให้เราดูมาเข้ามาในส่วนกลางว่าทางเขาเนี่ยเขาไปดูแลเกษตรกรยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เลี้ยงสัตว์แล้วได้รับผลกระทบตรงนี้ก็ติดต่อปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเลยอย่างที่บอกเขาช่วยเหลือท่านเสมอเลยนะคะปศุสัตว์เนี่ยทุกหน่วยงานไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะโหวันนี้เวลาก็ใกล้หมดแล้วค่ะเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเวลาสถานีเดียวกันนี้นะคะท่านสะดวกที่จะฟังทางไหนตามทางไหนได้เลยอย่าลืมติดต่อทางเราได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือได้นะคะก็พิจารณาสามนจิตติค่ะกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400นะคะหรือโทรศัพท์02-653-4494เนาะ Facebook YouTube ก็ปศุสัตว์พัฒนาค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังรายการของเรานะคะปศุสัตว์พัฒนาค่ะกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นมาค่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ